Somebody said to me, nigga, why you babysitting? Only 2 or 3 shots. I'ma show you how to turn it up. วันนี้เรามาเล่นเกมเฮี้ยๆกันนะครับไม่รู้มันเล่นอะไรอย่างกับคำท้าจากอาร์มเพย์เกมทีวีครับเล่นดีกว่าผมก็เคยเล่นนะครับแต่มันยากนิดหน่อยครับคืนแรกก็เจอเชฟตายครับก็เพิ่งเล่นนะครับโหลดมาตั้งนานสยองไงมาช้าจังวะมาแต่เสียงไม่ต้องรับมั่งนะอะไรเนี่ยเพลงหนุกดีอะอะไรเนี่ยพอเห็นอยู่ไงวะสงสัย6 ทุ่มคงไม่มีอะไรหรอกมั้งอะไรเนี่ยเสียงลมหายใจอันรุนแรงเกลียดรอวะไม่ลาวะที่จริงผมว่าจะอัดด้วย SCR Pro นะครับแต่ว่า SCR Pro มันเกิดปัญหาก็เลยมาใช้แอปนี้แทนนะครับก็เลยจะหาวิธีแก้ SCR Pro ไปก่อนนะครับส่วนตอนนี้แอปนี้ก็ใช้อัดแบบคร่าวๆแบบนี้ครับมีให้เล่นมั่งตอนนี้ใช้หูฟังครับเสียงก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันครับก็เล่นเป็นอยู่นะครับแกล้งโง่ครับแกล้งโง่ไม่รู้ได้ยินเสียงลมหายใจหรือเปล่าไม่ใช่ลมหายใจของพวกอะไรรู้นะครับถ้าไอ้บอนนี่ตัวนี้อะไรไม่รู้จะไปอยู่ห้องนี้แน่ๆเลยกูป่าแล้วถ้าชิก้าตัวนี้เนี่ยหายไปครับจะอยู่ประมาณห้องนี้นะมั้งไม่ใช่เพราะที่ผมเล่นมาลืมถ้าแอปอัดไม่แหลกเนี่ยนี่ความแหลกช่วยนะเนี่ยโอ้คืนแรงเอาไม่อยู่นะเฮียเป็นอย่างนี้กูตายแน่ๆเลยอีกแค่ถ้าได้รางวัลที่เท่าไหร่วะทำไมโกนไม่หันไปหันมาเหมือนนี้วะหันไปหันมาเนี่ยไม่มีความหลังตายหายเงียบเสียงนี้รู้เลยกูว่าแล้วอันนี้กูไม่ว่าโอเคมันเล่นใกล้เราเลยปะไอชิหายรู้มันต้องมา
ทำไงวะต้องเป็นไอหมีแน่ๆครับอันนี้3,000 กว่าเอาแล้วไอหมีอยู่ไหนวะถ้ามันมาแล้วถ้ามันจะกลับไปมันก็ต้องกลับมาที่เฮียยังก็ช่างเล่นอันนี้ก่อนหมุนเพลงก่อนเสียงนี้มันชวนนอนว่ะเชี่ยเต็มเลยสิคอมแลกแอปนี่มันนี่ช่วยเราตลอดไปดูคือแม่งชิบหายหายเหี้ยไปไหนของมันวะบนคอมกับมือถือไม่เหมือนกันเลยต้องมีตัวนั้นตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเฮ้ยไปดูกูอีกก็ไม่มีตัวหาอะไรสักตัวก็มันนี่กับชิคก้าก็อยู่ตรงนี้ไอ้เฟรดดี้เป็นเสียงนี้มันคล้ายๆมันอยู่ใกล้ๆเราเดี๋ยวนะที่ดอกดไม่ได้อีกของก็ไม่มีตัวที่ว่าอะไรเลยวะที่ห้าแล้ว6 โมงแล้วใส่คุณต้องระวังเฟรดดี้มันหายเหี้ยวหายหัวมันไหนวะโกลเด้นเฟรดดี้ตรงไหนวะอันอยู่ห้องนี้ก็ได้ส่วนกรอกไว้เพื่อความปลอดภัยส่วนตัวของเราครับเย้รู้ชนะแล้วครับท่านผู้ชมแต่ว่าทำไมมันยังดูเหลักๆยังไงไม่รู้แฮะเราเลิกเรียนแล้วเหรอเสียงนี้คุ้นมากเลยโอเคครับ